ระบบการตรวจสอบลักษณะภายนอกแบบอัตโนมัติของ Visco Technology สามารถตรวจสอบลักษณะภายนอกโดยพิจารณาจากผลวิเคราะห์แยกแยะภาพถ่ายเพื่อประเมินคุณภาพของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่มีคุณสมบัติหลากหลายทั้งลักษณะการใช้งานขนาดและวัสดุเราเรียกเทคโนโลยีนี้ว่าระบบตรวจสอบและประมวลผลภาพหรือนิยมเรียกด้วยชื่อ Machine Vision หรือย่อว่า Vision หรือ AOIการใช้ระบบการตรวจสอบลักษณะภายนอกแบบอัตโนมัติแทนการตรวจสอบด้วยสายตามนุษย์แบบที่ผ่านมาช่วยให้ขั้นตอนการตรวจสอบมีประสิทธิภาพคงที่ทั้งยังช่วยเพิ่มความแม่นยำในขั้นตอนการควบคุมคุณภาพสินค้าและยกระดับผลผลิตอีกด้วยระบบเริ่มด้วยขั้นตอนการถ่ายภาพชิ้นงานด้วยกล้องภาพถ่ายจะถูกส่งเข้าไปที่วิธีวิ 9000 ซึ่งทำหน้าที่เป็นคอนโทรลเลอร์หลักสำหรับประมวลผลและตรวจสอบภาพทันทีจากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนการประมวลผลตรวจสอบรอยตำหนิจากภาพถ่ายตามเงื่อนไขที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้านำเสนอผลประเมินนี่คือกระบวนการทำงานของวิธีวิ 9000 หรือระบบประมวลผลและตรวจสอบภาพของ Visco สิ่งสำคัญที่สุดในการดำเนินการตรวจสอบการประมวลผลภาพคือการได้มาซึ่งภาพที่เหมาะสมเพื่อตรวจสอบดังนั้นจึงไม่เหมาะที่จะตรวจสอบวัตถุที่มีการสะท้อนแสงที่ไม่สม่ำเสมอเช่นรูปร่างที่สลับซับซ้อนหรือโปร่งใสหรือวัตถุขนาดใหญ่ซึ่งอาจทำให้ใช้เวลาในการประมวลผลนานขึ้นและยากต่อการให้แสงที่เหมาะสมที่สุดในทางกลับกันระบบตรวจสอบเหมาะสำหรับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงเซมิคอนดักเตอร์และคอนเนคเตอร์ชิ้นงานพลาสติกเวชภัณฑ์อาหารและเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันวิธีวิ 9000 พร้อมนำเสนอระบบตรวจสอบลักษณะภายนอกที่รวดเร็วและแม่นยำให้สอดคล้องกับความต้องการของคุณกาโซฮิโตสุจิเส้นทางแห่งภาพVisco Technology Thailand